จะหารถขยะฮะจะคะแล้วจะไปคะวันนี้เด็กน้อยจะมารีวิวรถขยะเหรอครับมันเป็นไรครับคันนี้เป็นไรครับคันนี้เรียกรถอะไรครับอ๋อคือแบบขี่มาเร็วโอ้โหอันนี้รถอะไรครับอันนี้รถอะไรครับขอโทษค่ะเรียกฉันเลยนี่ค่ะวันนี้ออกัสจะมารีวิวรถอะไรให้เพื่อนๆและพี่ๆดูครับรถบรรทุกเหรอครับรถบรรทุกของตัวโคก้ารถบรรทุกตัวเต็มเลยนะคะรถบรรทุกจอดเต็มเลยเหรอครับไหนคันไหนเรียกรถอะไรบ้างครับไหนบอกพี่ๆสิรถขยะคันไหนครับคันนี้ฮะโอ้โหมีเสียงด้วยนะครับว่าฮะรถขยะหายตัวไปรถขยะหายตัวไปไหนครับคือเป็นแต่ขยะรถค่ะรถขยะถึงได้นะคะเป็นขยะโตเดี๋ยวเก็บขยะต่อเหม็นไหมครับแหมขยะเหม็นอาจจะพูดไม่ชัดนะครับเด็กคนนี้นะครับไปแล้วนะครับรถขยะนะครับรถขยะหันมาแล้วหันมาแล้วเหรอครับเย้แล้วพี่ออกัสจะรีวิวอะไรต่อครับนอกจากรถขยะแล้วนะครับรีวิวตดเหรอครับอ้าวช็อตไปแล้วนะครับตอนนี้ยูทูบเบอร์เด็กของเราช็อตไปแล้วนะครับ ช็อตเลยแล้วฟันไปไหนครับไหนให้พี่ๆดูฟันหน่อยครับโอ้โหตอนนี้ยูทูบเบอร์เด็กช็อตไปแล้วนะครับช็อตไปแล้วนะครับโอ้โหล้มไปแล้วครับอันไหนคือรถอะไรบ้างครับไหนอธิบายพี่ๆเขาสิครับตอนนี้ก็เล่นพัดลมแล้วนะครับไม่เอานะครับเล่นมือแล้วนะครับเล่นพัดลมแล้วนะครับแล้วคืนนี้พัดลมก็ไม่เย็นนะครับจะมารีวิวการกระโดดบนเตียงครับแล้วจะกระโดดยังไงเด็กคนนี้จะบอกกระโดดยังไงกระโดดโดดเอาครับเอากระโดดแล้วครับกระโดดแล้วครับแล้วทำอะไรครับเอาฟาดตากล้องครับโอ้โหรีวิวอะไรครับเนี่ยพี่ออกัสรีวิวมั่วแล้วนะครับตอนนี้นะครับฉุดไม่อยู่แล้วนะครับเด็กคนนี้นะครับโอ้โหปาเข้าของปาตีมือปาเข้าของไม่ได้นะต้องตีมือนะเด็กดื้อนะเรานี่ล้มไปเลยรีวิวรถขยะให้พี่ๆดูหน่อยพี่ๆเขาอยากดูรถขยะเลยดูรถขยะคันไหนครับรถขยะไม่อันนี้ค่ะอันนี้คือรถขยะอะไรครับรถขยะคันเล็กนะครับแล้วมีคันไหนต่อครับคันนี้ฮะแล้วคันนี้เขาเรียกรถขยะอะไรครับรถขยะสีขาวฮะคันนี้ฮะแล้วคันนี้คือรถขยะอะไรครับสีขาวแล้วคันนี้สีขาวคันนี้ก็สีขาวแล้วครับไอ้มากัดนิ้วมากัดนิ้วตากล้องได้ไงครับอย่านะเฮ้ยเจ็บโอ้โหพี่น้ำลายยืดเลยมีฟันข้างหน้าไหมครับพี่ขอดูว้าแล้วนี่คือรถอะไรครับรถทุกของนี่คือรถอะไรครับรถตัวเล็กขี่รถบรรทุกแมคควีนพูดดิแมคควีนชัดๆครับเล็กขี่แมคควีนครับไม่ใช่แมคคีครับบริเจมเบ้ด้วยเหรออะไรนะครับมันรถตัวบริเจมเบ้ขนรถบรรทุกของแม่ไปนะครับอันนี้คือรถบรรทุกคันเล็กใช่ไหมครับตู้ใครได้ส่งของอะไรครับของข้าใจแล้วเวลาถอยหลังมันมีเสียงไหมครับคือว่าคือว่านี่ฮองโกวะด้วยคือว่าเสียงถอยหลังรถคันนี้นะครับมีเสียงถอยหลังด้วยนะครับโอ้โหเสียงแบบญี่ปุ่นนะครับโอ้โหแล้วถอยไปถึงไหนแล้วครับไม่ขับออกมาแล้วครับมีชิวด้วยรถตู้ไม่ได้ใหญ่ใหญ่รถบรรทุกไม่ได้ใหญ่เลยเหรอรถตู้มันไม่ไปข้างหลังมันถอยไปถึงข้างหลังคันนี้ด้วยครับผมแล้วก็มีคันไหนที่จะแนะนำอีกครับนี่คันเล็กอันนี้คันเล็กโอ้โหมี
มีเสียงถอยหลังญี่ปุ่นนี่แหละครับ ไปติดมาใช่ไหมครับ แล้วนี่คือรถอะไรครับ พี่ออกัสครับ แล้วก็ตุ๊ดค่ะ รถบรรทุก ตื้อ โอ้ ตื้อ โห ตื้อแล้วเขาว่าโอ้โหตื้อตื้อตื้อแล้วเขาว่าโอ้โหตื้อตื้อตื้อ จบคลิปครับ แล้วก็จะมาเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าไหน สวัสดี ที่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พูดสิ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไม่ได้พูด ที่นะคะ ถอยหลังต่อลูก ตื้อตื้อตื้อแล้วเขาว่าโอ้โหตื้อตื้อตื้อ บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย